네, 인사드리겠습니다. เรามาทักทายกันก่อนนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 네, 함께 하나님께 기도드리겠습니다. เรามาอธิษฐานต่อพระเจ้ากันค่ะ 우리를 죄악 가운데 구원하여 주신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงประชนอยู่ผู้ทรงช่วยเราให้รอดจากบาป 주님의 그 크신 사랑과 그 크신 은혜 가운데 오늘 이제까지 살도록 하여 주신 것 감사드립니다. ขอบคุณสำหรับพระคุณและความรักอันยิ่งใหญ่ที่ทรงช่วยให้เรามีชีวิตจนถึงทุกวันนี้ 우리의 삶을 통해서 주님께 더욱 기쁨이 되며 우리의 삶을 통해서 주님께 영광 드리기를 원합니다. เราอยากให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ทำให้พระเจ้าพอพระทัยและถวายเกียรติแด่พระองค์ 우리의 삶이 더욱 예수님을 닮아 거룩한 삶이 되어갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ชีวิตของเรามีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเหมือนกับพระเยซูด้วยเถิด 우리가 더욱 주님의 이름으로 사랑하며 서로가 서로를 위해서 기도하도록 도와주시기를 기도드립니다. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความรักต่อพระองค์มากยิ่งขึ้นและช่วยให้เราอธิษฐานเผื่อร่วมกันมากขึ้นด้วยเถิด 오늘 피사놀룩에서는 하나님의 복음의 말씀이 전해지고 있습니다. วันนี้ที่คริสตจักรพิษณุโลกกำลังประกาศวจนะของพระองค์ 하나님의 말씀을 듣는 각인의 마음을 하나님께서 열어주셔서 하나님의 말씀을 잘 이해할 수 있도록 깨달아 믿을 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยเปิดใจพวกเขาให้พวกเขาเข้าใจวจนะของพระองค์ และเชื่อในพระองค์ด้วยเถิด 이 시간도 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้ขอฝากไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 자, 오늘 우리 함께 신명기를 찾도록 하겠습니다. วันนี้นะคะเราจะเปิดหาเฉลยธรรมบัญญัติค่ะ 신명기 1장 2절 말씀입니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่2ค่ะ 신명기 1장 2절 말씀입니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่2ค่ะ 제가 읽어드리겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านให้นะคะ 호렙산에서 세일산을 지나 가데스 바네아에까지 10하루길이었더라. หนทางจากโฮเรบตามแนวเขาเซอีจนถึงคาเดตปารเนียนั้นเป็นระยะทาง11วัน 우리는요 지난 몇 시간 동안 민수기에 대해서 함께 배웠습니다. เราศึกษาหนังสือกันดารวิถีนะคะกันไปแล้วหลายครั้งค่ะ 이 민수기라는 이름은 광야, 이 광야에서 있었다 이런 뜻이 있죠. กันดารวิถีนะคะมีความหมายว่าใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นทุรกันดารค่ะ 이 민수기의 그 이름처럼 이스라엘의 40년 광야 생활이 잘 기록되어 있었습니다. ตามความหมายชื่อของหนังสือเลยค่ะกันดารวิถีนะคะจะบันทึกการใช้ชีวิตในถิ่นทุรกันดารของชาวอิสราเอลค่ะ 오늘 우리가 시작할 때 읽었던 이 신명기 말씀은요, 이 모세가 기록한 5권의 성경, 이 모세 오경 중에 마지막 성경입니다. เฉลยธรรมบัญญัติที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะเป็นหนังสือที่โมเสสบันทึกเอาไว้และเป็นหนังสือเล่มสุดท้ายค่ะ 여러분, 이 모세가 5권의 성경을 기록했는데요. 혹시 어떤 성경인지 기억하실 수 있으실까요? หนังสือ5เล่มแรกของพระคัมภีร์ค่ะโมเสสเป็นคนบันทึกเอาไว้ยังจำได้ไหมคะว่า5เล่มนั้นมีอะไรบ้างค่ะ 자, 먼저는요. 이 창세기입니다. คือปฐมกาลค่ะ 출애굽기, อพยพค่ะ 레위기, เลวีนิติค่ะ 그리고 민수기, กันดารวิถีค่ะ 그리고 신명기입니다. และเฉลยธรรมบัญญัติค่ะ 이렇게 5권이에요. เป็นหนังสือ5เล่มค่ะ 자, 한번 따라해 보겠습니다. ลองพูดตามนะคะ 창세기, ปฐมกาล 출애굽기, อพยพ 레위기, เลวีนิติ 민수기, กันดารวิถี 그리고 신명기입니다. และเฉลยธรรมบัญญัติค่ะ 이 창세기의 기록의 내용은요. 이 에덴 동산, 이 에덴에서부터 애굽에 가는 요셉이 그리고 이스라엘이 이 애굽으로 들어가는 곳까지의 이야기가 창세기에 기록이 돼 있었습니다. ปฐมกาลนะคะก็จะบันทึกไว้ตั้งแต่เรื่องราวของสวนเอเดนไปจนถึงอพยพไปที่อียิปต์
เรื่องราวของโยเซฟค่ะ 그리고 이 출애굽기는요, 애굽을 탈출하는 기록이죠. ส่วนอพยพนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการอพยพออกจากอียิปต์ค่ะ 그리고 이 레위기는 시내 산에서 이 하나님으로부터 받은 율법과 절기 그리고 또 여러 가지 법도에 대해서 함께 이 기록이 되어 있습니다. ส่วนเลวีนิตินะคะก็จะบันทึกไว้เกี่ยวกับธรรมบัญญัติและกฎการถวายเครื่องบูชาต่างๆค่ะ 그리고 이 민수기는요, 이 광야에서 약 40년 동안 광야에서 있었던 일들이 기록이 돼 있습니다. ส่วนกันดารวิถีนะคะก็จะบันทึกเกี่ยวกับการใช้ชีวิต 40 ปีในถิ่นทุรกันดารของชาวอิสราเอลค่ะ 그리고 오늘 우리가 함께 읽었던 이 신명기는요, 이제 이 모압 평지 바로 이스라엘에 들어가기 바로 코앞에서 이 기록된 성경입니다. ส่วนเฉลยธรรมบัญญัตินะคะเฉลยธรรมบัญญัติ 이스라엘에 들어가기 바로 전 바로 이 모압 평지에서 기록된 성경입니다. เฉลยธรรมบัญญัตินะคะเป็นบันทึกเกี่ยวกับโมอับฮ่องจี 그래요. 바로 이 자리에서 이렇게 쓰여진 바로 이스라엘에 바로 들어가기 전에 요단강 건너편에서 기록된 성경입니다. เป็นเฉลยธรรมบัญญัติก่อนที่ชาวอิสราเอลจะข้ามไปยังดินแดน 자, 여기서요. 이 창세기를 빼고 이 나머지 네 권의 성경이 바로 이 출애굽과 관련된 기록이죠. ก็ในบรรดาหนังสือทั้ง 5 เล่มนะคะในพระคัมภีร์มี 4 เล่มที่บันทึกการเดินทางออกจากอียิปต์ยกเว้นปฐมกาลค่ะ 그리고 그 기록 중에서도 이 민수기의 가장 이 광야 생활에 가장 오랜 기간이 기록되어 있습니다. ส่วนหนังสือที่อธิบายการเดินทางของการอพยพจากอียิปต์ได้ดีที่สุดก็คือหนังสือกันดารวิถีค่ะ 이 광야 생활은요, 우리 그리스도인의 이 구원받고 나서 신앙의 여정과 이 닮았다, 모형이다 말씀드렸었습니다. กันดารวิถีนะคะก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะคะ จะบันทึกไว้ให้คนสมัยนี้นะคะ ได้รู้ว่าหลังจากได้รับความรอดแล้วชีวิตของคนที่รับความรอดนะคะจะเป็นอย่างไร 우리 이 출애굽 여정과 그리고 그리스도인의 삶을 이렇게 비교해 보았습니다. แล้วก็ชีวิตคริสเตียนนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางออกจากอียิปต์ค่ะ 우리 그리스도인들이 구원받은 그것은 이 유월절 양의 피로 그 구원받은 이스라엘의 유월절 그 양의 피로 죽음의 사자가 넘어갔죠. 바로 이것은 예수님의 피로 구원받은 우리가 구원받은 그 모습을 나타냅니다. ความรอดโดยเลือดของลูกแกะปัสสกานะคะถ้าทาเลือดไว้ที่หน้าประตูนะคะความตายนะคะก็จะผ่านพ้นไปเหมือนกับเราในยุคนี้ค่ะเราก็จะรอดโดยพระโลหิตของพระเยซูค่ะ 여러분 이 유월절 바로 그날 죽음의 사자가 탁 넘어가는 거는요 시간이 얼마나 오랫동안 걸렸어요? คือความตายที่มันผ่านพ้นไปอะค่ะมันใช้เวลานานไหมคะ 잠깐입니다. เพียงแค่ชั่วครู่ค่ะ 그리고 이스라엘 백성들이 이 광야의 여정을 거닐었던 것은 바로 우리 그리스도인들의 생활구원의 모형이에요. ส่วนการเดินทางในถิ่นทุรกันดารนะคะก็จะเป็นชีวิตในฐานะคนแปลกถิ่นของโลกก็คือความรอดในการใช้ชีวิตค่ะ 그리고 이스라엘 백성들이 약속의 땅 가나안에 들어가는 것은 이제 우리 그리스도인들이 천국에 가게 되는 것 바로 예수님 다시 재림하실 때 우리 몸의 구원, 영화에 대한 이 그림자입니다. ส่วนแผ่นดินคานาอันนะคะก็เป็นภาพสะท้อนของการพักผ่อนในพระเจ้าหรืออาณาจักรสวรรค์นั่นเองค่ะ 그런데 요 가나안에 들어가는 것은 시간이 얼마나 걸려요? กว่าจะไปถึงคานาอันได้ค่ะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คะ 발을 딱 들여놓는 순간 가나안에 순간적으로 딱 들어가게 되는 거죠. ก็คือก้าวไปปุ๊บก็คือถึงเลยค่ะ 그래서 우리의 영혼 구원과 그리고 우리의 몸의 구원도요 긴 시간이 걸리는 게 아닙니다.
이 순간적으로 일어나는 일이에요. ความรอดในการความรอดจิตวิญญาณกับความรอดทางด้านร่างกายนะคะเป็นช่วงเวลาที่เราได้รับในชั่วขณะเดียวเท่านั้นค่ะ 그런데 이 생활 구원은 어떻습니까? แต่ว่าความรอดในการใช้ชีวิตเป็นอย่างไรคะ 우리 그리스도인의 일생 동안 그리스도인의 일생 동안 이루어 가야 되는 것이 생활 구원인 겁니다. ความรอดในการใช้ชีวิตนะคะจะใช้เวลาในการบรรลุผลสำเร็จนะคะทั้งชีวิตของเราค่ะ 그리고 우리는 지난 시간 이 놋뱀을 바라봄 이 이스라엘 백성들이 하나님께 원망함으로 이 불뱀에 물려가지고요 이 죽음을 맞이하는 모습을 함께 살펴봤습니다. เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับงูทองสำลิดค่ะคนที่บ่นต่อว่าพระเจ้านะคะไม่มองดูที่งูทองสำลิดก็เสียชีวิตทั้งหมดค่ะ 그때가요 이제 조금만 가면 약속의 땅 가나안을 도착하는 바로 그 길이었습니다. 에돔을 지나가는 길이었는데 이 얼마 남지 않았는데도 이 불평이 나왔어요. 왜냐하면 그 길이 험했기 때문이죠. คือเส้นทางที่กำลังจะไปแผ่นดินคานาอันนะคะมันเกือบจะถึงอยู่แล้วนะคะแต่เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่พอใจแล้วก็กล่าวโทษพระเจ้าค่ะทำให้พวกเขาได้เจอกับเส้นทางที่ยากลำบากมากขึ้นค่ะ 우리가 이것을 통해서 알 수 있는 것은 그리스도인의 삶 속에서 이 구원을 이루어가는 삶 속에서도 어려움이 있다는 겁니다. คือเรื่องราวเหล่านี้นะคะทำเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่าชีวิตในทางความเชื่อของเราหลังจากได้รับความรอดแล้วนะคะมันก็จะยังมีความยากลำบากอยู่ค่ะ 이스라엘 백성들이 하나님의 말씀을 따라서 행해 왔는데 그럼에도 불구하고 이 어려운 길을 만났죠. 에돔 땅은 참으로 험한 길이었습니다. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะก็เดินมาตามทางพระเจ้าของพระเจ้านะคะแต่ว่าพอเจอกับความยากลำบากนะคะก็บ่นต่อว่าพระเจ้าค่ะ 그래서 우리가 또 하나 알 수 있는 것은요. 바로 우리가 구원받은 이후의 삶 속에 어려움들을 만나게 되고 또 우리가 생활 구원, 이 성화를 이루어가는 그 모든 삶 속에 우리가 완전히 하나님과 같은 모습, 예수님과 같은 모습이 아니고 여전히 우리 가운데서도 이 죄성이 남아 있다는 것도 보게 됩니다. ผ่านเรื่องราวเหล่านี้นะคะหลังจากได้รับความรอดทำให้เราได้รับบทเรียนว่าหลังได้รับความรอดเราก็ยังเจอกับความยากลำบากอยู่แล้วก็เราไม่สามารถที่จะเหมือนกับพระเยซูได้สมบูรณ์แบบได้ค่ะเพราะว่าเรายังมีเชื้อบาปธรรมชาติบาปอยู่ค่ะ 하지만 이 하나님 안에서 맞게 되는 그 시험은요 하나님이 우리를 더 깨끗하게 또 우리를 위해서 하나님이 주시는 시험들이죠. แต่ว่าบททดสอบที่พระเจ้าฝากไว้กับเราอะค่ะอยากให้เรารู้ไว้ว่ามันเป็นเพื่อให้เราบริสุทธิ์มากขึ้นค่ะ 그런데요 이 이스라엘 백성들이 그 세상 이집트에 있었다면 이런 고통이 없는 게 아닙니다. 그곳에서는 더 큰 어려움이 있었던 거예요. แต่ว่าตอนอยู่ที่อียิปต์นะคะไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เจอกับความเจ็บปวดหรือทุกข์ทรมานอะไรเลยตอนที่เขาอยู่ที่อียิปต์อะค่ะเขายากลำบากมากกว่านี้อีกค่ะ 이 40년 그 광야 생활을 통해서요 이스라엘 백성들 하나님께 원망하고 불평했던 그 이스라엘 백성들의 이 점차 원망했던 그들은 멸절되어 갔습니다. คือในตอนที่ชาวอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลานานใช่ไหมคะลักษณะที่เคยรักบาปรักโลกนะคะก็จะค่อยๆถูกทำลายไปและค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นลักษณะที่คล้ายกับพระเจ้าค่ะ 그리고 이 세대 새로운 이스라엘들이 새롭게 태어났죠. คือแล้วก็ชาวอิสราเอลนะคะก็จะเกิดมาเรื่อยๆเป็นคนรุ่นใหม่ค่ะ 이것은요 점점 이스라엘 백성들이 그 모습이 바뀌어 가는 것 원망하고 불평했던 그들의 모습이 이제 새로운 세대의 모습으로 바뀌어 가는 것을 나타내 주는 것입니다. คือการเดินทางในชีวิตถิ่นทุรกันดารนะคะจะค่อยๆขัดเกลาให้ลักษณะของชาวอิสราเอลนะคะเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ 그래서요 참으로 하나님 앞에 이제 그 가나안 땅에 들어가기 전에는요
이 세대로 새로운 세대로 전부 다 바뀌는 것처럼 우리 그리스도인의 삶을 통해서 더 예수님을 닮아가고 더 하나님을 닮아가는 삶을 끝까지 살아가야 됨을 우리에게 또한 알려주시는 겁니다. แล้วก็เหตุการณ์ของอิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนะคะเป็นบทเรียนสอนให้เรารู้ว่าชีวิตของเรานะคะจะต้องพยายามที่เหมือนกับพระเยซูพระเจ้าไปจนสิ้นสุดชีวิตของเราค่ะ 그래서요, 우리가 민수기를 통해서 배울 수 있는 것은요, 이 순종할 때만 전진할 수 있다는 것을 우리는 배울 수 있습니다. คือผ่านเรื่องกันดารวิถีนะคะทำให้เราได้เข้าใจว่าเราจะสามารถเข้าใกล้ดินแดนคานาอันแห่งพันธสัญญาได้โดยการเชื่อฟังเท่านั้นค่ะ 이 순종할 때 이 약속의 땅 가나안으로 한 걸음 한 걸음 더 나아갈 수 있었던 거예요. ก็คือการเชื่อฟังนะคะจะสามารถก้าวไปข้างหน้าให้ไปถึงดินแดนคานาอันได้ทีละก้าวทีละก้าวค่ะ 우리가 하나님 말씀에 순종할 때 점점 더 예수님을 닮아 갈 수 있는 겁니다. เราเองก็เหมือนกันค่ะสามารถเป็นเหมือนกับพระเยซูมากยิ่งขึ้นได้ด้วยการเชื่อฟังเท่านั้นค่ะ 그리고 오늘 우리는 신명기를 함께 읽었습니다. แล้วก็วันนี้นะคะเราได้อ่านเฉลยธรรมบัญญัติด้วยกันไปค่ะ 이 신명기는요, 이 모세가 기록한 모세오경 그 5권의 성경 중에 마지막 성경이죠. เฉลยธรรมบัญญัตินะคะเป็นเล่มสุดท้ายในหนังสือทั้ง5เล่มในพระคัมภีร์ที่โมเสสบันทึกเอาไว้ค่ะ 이 모세의 유언과도 같은 성경이라고 할 수 있는 거예요. สามารถกล่าวได้ว่าเป็นเนื้อหาพระคัมภีร์ที่เหมือนกับคำพูดฝากฝังก่อนตายของโมเสสค่ะ 이 신명기의 시작은 이렇게 시작이 됩니다. คือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่1นะคะเริ่มต้นเอาไว้แบบนี้ค่ะ 호렙산에서 세일산을 지나 가데스 바네아에까지 10하루길이었더라. หนทางจากโฮเลบตามแนวเขาเซอีจนถึงคาเดตปาราเนียนั้นเป็นระยะทาง11วัน 여러분 호렙산 어딘지 기억나세요? ทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าภูเขาโฮเลบอยู่ตรงไหนคะ 이 호렙산은요, 이 호렙이라고도 하고 신의 산이라고도 불리우는 바로 이스라엘 백성들이 이제 그 신의 산 성막과 율법을 받았던 그곳을 떠나서 가데스 바네아 바로 이스라엘의 남쪽 끝부분이에요. ภูเขาโฮเลบนะคะหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าภูเขาซีนายค่ะเป็นสถานที่ที่อิสราเอลได้รับพระบัญญัติ10ประการกับเต็นท์พับพาค่ะและเส้นทางจากโฮเลบไปคาเดตบาราเนียนะคะก็เป็นเส้นทางตรงค่ะ 그러니까 이 신의 산에서부터 이 가데스 바네아 이 이스라엘의 입구까지 그 남편 경계까지 그 가데스 바네아까지는 10하루길 11일만 걸리는 그런 길이었습니다. คาเดตบาราเนียนะคะเป็นเขตแดนทางใต้สุดของคานาอันและเป็นเส้นทางที่เดินทางไปถึงได้ภายใน11วันค่ะ 그런데 몇 년 걸려서 갔다고요? แต่ว่าบอกไว้ว่าชาวอิสราเอลค่ะใช้เวลาเดินทางกว่าจะไปถึงที่นั่นนะคะกี่ปีค่ะ 40년. 40 ปีค่ะ 그래서 3절에 보면 신명기 3절에 보면 1장 3절에 보면 제40년 이렇게 그 3절이 시작되고 있습니다. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่3นะคะกล่าวเริ่มต้นไว้ว่าในวันที่1เดือนที่11ปีที่40 바로 이 11일과 그리고 40년이 대조되고 있는 거예요. กำลังเปรียบเทียบระยะทาง11วันกับ40ปีอยู่ค่ะ 아니 10하루면 가는 길을 왜 40년이나 걸려서 갔던 걸까요? จริงๆแล้วสามารถไปถึงได้ในระยะทาง11วันค่ะแต่ทำไมชาวอิสราเอลถึงใช้เวลาถึง40ปีค่ะ 10하루길이었더라 11일 2주도 안 되는 그 시간이면 이제 이스라엘에 갈 수 있었는데 이스라엘은 11일이 아니고 40년이 걸렸던 겁니다. พระเจ้ากล่าวไว้ว่าเป็นระยะทาง11วันใช้เวลาไม่ถึง2สัปดาห์ด้วยซ้ำค่ะจริงๆแล้วเป็นสถานที่ที่สามารถไปถึงได้ภายใน11วันแต่ชาวอิสราเอลนะคะกลับเดินทางวนไปวนมาเป็นเวลา40ปีค่ะ 신명기는 왜 10하루길을 40년이나 걸려서 갔는가 하는 것을요. 다시 한번 모세가 이스라엘 백성들에게 이야기하고 있는 거예요. คือโมเสสนะคะกำลังอธิบายให้เข้าใจว่า
จากระยะเวลา 11 วันทำไมถึงต้องกลายเป็น 40 ปี 왜냐하면 이제 여호수아와 갈렙을 제외한 20세 이상이 되었던 하나님을 원망했던 그 모든 이스라엘 백성들은 그 광야에서 전부 다 멸절됐죠. 그리고 새로운 세대로 바뀐 겁니다. ก็คือนอกจากโยชูวาแล้วอะค่ะนอกนั้นนะคะก็บ่นต่อว่าพระเจ้าทั้งหมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็เริ่มมีชาวอิสราเอลรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาค่ะ 그래서 새로운 이스라엘 2세대가 이제 가나안 땅에 들어가기 전에 왜 40년을 걸었는지 그것을 다시 한번 모세가 이야기하고 있는 거예요. โมเสสนะคะกำลังเล่าเรื่องราวเหล่านี้ผ่านเฉลยธรรมบัญญัติเพื่อให้ชาวอิสราเอลรุ่นใหม่นะคะได้เข้าใจว่าทำไมถึงชาวอิสราเอลพวกเราทำไมถึงใช้เวลาเดินทางถึง 40 ปี 이 새로운 세대, 그 이스라엘 새로운 세대들은요, 이 시내산에서의 사건들, 이런 것들을 경험했던 적이 없잖아요. เพราะว่าชาวอิสราเอลรุ่นใหม่นะคะส่วนใหญ่ไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการออกจากอียิปต์หรือทะเลแดงหรือภูเขาซีนายค่ะ 아니면 아주 어렸을 때 그 시내산에서 있었던 일들 이런 것들을 겪었을 거예요. หรือพวกเขายังเด็กมากค่ะในตอนที่เขาได้รับประสบการณ์นั้นจากที่ภูเขาซีนายค่ะ 그래서 왜 40년을 11일이면 가는 그 길을 왜 40년을 걸었는지를 기억하고 같은 잘못을 반복하지 않도록 하기 위해서 이 신명기 말씀이 기록된 것입니다. คือเฉลยธรรมบัญญัตินะคะกำลังอธิบายเกี่ยวกับกฎธรรมบัญญัติอีกครั้ง เพื่อเตือนให้คนรุ่นใหม่นะคะระลึกถึงพระประสงค์ของพระเจ้าและเพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำอีกค่ะ 그래서요, 이 신명기의 그 이름을 보면은요, 히브리어로는 그 뜻이 그 말씀들이라는 뜻을 가지고 있습니다. คือหนังสือเฉลยธรรมบัญญัตินะคะที่เรากำลังอ่านในภาษาฮิบรูนะคะจะหมายถึงพระดำรัสเหล่านั้นค่ะ 그리고 태국어로 그 뜻은요, 율법을 설명하다 이런 뜻을 가지고 있습니다. ส่วนภาษาไทยนะคะเฉลยธรรมบัญญัติจะมีความหมายว่าการอธิบายธรรมบัญญัติค่ะ 새로운 이스라엘 그 2세대들에게 율법을 같은 잘못을 반복하지 말라고 율법을 다시 한번 설명하고 있는 거예요. ก็คือกำลังอธิบายธรรมบัญญัติอีกครั้งเพื่อเตือนให้คนรุ่นใหม่นะคะระลึกถึงพระประสงค์ของพระเจ้าและเพื่อไม่ให้ทำผิดซ้ำเดิมค่ะ 여러분, 이 이스라엘 백성들이 왜 40년 동안 이 광야를 돌고 돌았습니까? 11일이면 가는 그 길을 왜 40년이나 걸려서 갔습니까? ทุกคนคิดว่าเหตุผลที่ชาวอิสราเอลนะคะเดินทางไปในถิ่นทุรกันดารเป็นเวลา 40 ปีเป็นเพราะอะไรคะทั้งที่มันสามารถเดินทางไปได้ในระยะทางแค่ 11 วันค่ะ 그 이유는 바로 불평과 원망 때문이었습니다. เหตุผลนั้นก็คือการบ่นและการโทษพระเจ้าค่ะ 불평과 원망의 그 이유는요, 하나님을 온전히 신뢰하지 못했기 때문이죠. เหตุผลของการบ่นและการโทษพระเจ้านะคะคือการที่พวกเขาไม่ได้ไว้วางใจพระเจ้าอย่างเต็มที่ค่ะ 신명기 1장 32절입니다. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่1ข้อที่32ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพวกท่านไม่ได้เชื่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน 이 일에 너희가 너희 하나님 여호와를 믿지 아니하였도다. 이 하나님을 온전히 신뢰하지 못했기 때문에 이스라엘 백성들은 불평하고 원망했던 겁니다. เพราะว่าพวกชาวอิสราเอลนะคะไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า จึงทำให้เขานะคะเกิดการบ่นและการโทษพระเจ้าค่ะ 이 불순종하고 원망하고 그래서 이스라엘 백성들이 그 광야로 40년 동안 들어가게 되었던 거죠. เพราะว่าความไม่เชื่อฟังและการบ่นโทษพระเจ้านะคะชาวอิสราเอลจึงต้องเข้าไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปีค่ะ 우리 이 출애굽할 때부터요, 이스라엘의 모습을 보면은요, 계속해서 원망하고 또 원망하고 또 원망하는 모습들을 계속해서 볼 수가 있습니다. จริงๆแล้วหากมองย้อนดูชีวิตในถิ่นทุรกันดารของชาวอิสราเอลอะค่ะจะเห็นได้ว่าพวกเขาเต็มไปด้วยการบ่นและการโทษพระเจ้าค่ะ 6월절 이 하나님께서 애굽에 이 죽음의 장자가 죽는 그 재앙을 내리는 것을
이스라엘 백성들은 똑똑히 봤습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะเห็นกับตาค่ะในตอนที่พระเจ้านะคะทรงลงโทษมรณกรรมบุตรหัวปีในอียิปต์ค่ะ 그 10번째 재앙만 본 게 아니라 1번부터 10번까지 10가지 재앙을 이스라엘 백성들은 다 똑똑히 봤잖아요. ชาวอิสราเอลนะคะไม่ได้เห็นภัยพิบัติแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น แต่เห็นทั้ง10ประการด้วยตาตัวเองค่ะ 하나님 살아계신다는 걸 분명히 봤잖아요. พวกเขาเห็นกับตาค่ะว่าพระเจ้ามีอยู่จริง 그런데 홍해 앞에 서자마자 그들은요 또 심히 두려워하고 여호와께 부르짖고 원망하기 시작한 거예요. แต่ว่าในตอนที่เขาอยู่ต่อหน้าทะเลแดงนะคะ พวกเขาก็หวาดกลัวยิ่งนักและร้องทูลพระเจ้าค่ะ 이 이스라엘 백성들은 10가지 재앙만 본 게 아니잖아요. 그 출애굽하면서부터 하나님이 불기둥과 구름기둥으로 이스라엘 백성과 함께하는 것을 똑똑히 보고 있었습니다. และชาวอิสราเอลนะคะไม่ได้เห็นแค่ภัยพิบัติ10ประการที่พระเจ้านำส่งลงมาที่อียิปต์เท่านั้น แต่ยังเห็นถึงเสาเมฆและเสาเพลิงที่พระเจ้าทรงนำทางพวกเขาและปกป้องพวกเขาด้วยค่ะ 그런데도요, 이 하나님을 온전히 신뢰하지 못했던 거예요. 두려움, 그 두려움들 때문에 하나님을 원망하고 또 불평했던 겁니다. แต่พวกเขาก็ยังไม่ไว้วางใจพระเจ้าอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็แถมยังบ่นต่อว่าพระเจ้าและกล่าวโทษพระเจ้าด้วยค่ะ 하나님이 이 그 홍해에 길을 내셨어요. คือและพระเจ้านะคะทรงแยกทะเลแดงให้พวกเขาเดินผ่านไปได้ด้วยค่ะ 와, 하나님이 우리와 함께 하신다. พวกเขาก็คิดว่าพระเจ้าทรงอยู่กับพวกเรา 그런데 조금 가자마자요, 이 목이 너무 마른 겁니다. แต่ว่าเดินไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ก็ไม่มีอะไรดื่มค่ะ 이 마라에 갔더니 물이 있는데 먹었더니 너무 쓴 거예요. ก็คือไปที่มาลานะคะ มีน้ำให้ดื่มแต่ว่ามันขมมากค่ะ 그러니까 또 바로 백성들이 모세를 원망하고 하나님을 원망하는 겁니다. และชาวอิสราเอลนะคะ ก็พากันบ่นต่อว่าโมเสสก็เท่ากับว่าพวกเขาบ่นต่อว่าพระเจ้าค่ะ 여러분, 하나님이 건져내셨으면은요, 하나님이 끝까지 책임지시는 거잖아요. ถ้าพระเจ้านะคะทรงช่วยมาตั้งแต่แรกค่ะ ความรับผิดชอบของพระเจ้านะคะ ก็คือจะต้องช่วยให้จนถึงที่สุดค่ะ 하나님이 우리를 구원하셨을 때는 우리가 천국 갈 때까지 하나님이 우리 삶을 책임져 주시는 거잖아요. ในตอนที่พระเจ้าทรงช่วยเราให้รอดนะคะคือพระเจ้าก็จะอยู่กับเส้นทางที่จะพาเราไปถึงสวรรค์จนถึงที่สุดค่ะ 그런데 금방 원망하는 겁니다. แต่เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะก็กลับมาบ่นต่อว่าพระเจ้าอีกค่ะ 예, 하나님은 이 쓴물을 쓴물을 이 단물로 바꿔주셨죠. และพระเจ้านะคะก็ทรงเปลี่ยนน้ำขมให้เป็นน้ำหวานให้ค่ะ 근데 또 조금 더 가서 신광야에서 또 우리를 굶어 죽이려고 하냐? 우리 여기 왜 데리고 왔냐? 또 하나님을 원망하기 시작합니다. และในถิ่นทุรกันดารสินนะคะ พวกเขาก็บ่นอีกว่าพระเจ้านำมาให้พวกเราหิวตายหรือไง 우리 굶어 죽는다. 하나님께 또 원망합니다. ก็คือบ่นต่อพระเจ้าค่ะว่านำมาพวกเราให้เราหิวตายหรือยังไง 예, 하나님께서 만나와 메추라기를 그들에게 더하여 주셨죠. คือและพระเจ้านะคะก็ทรงให้มานาและนกคุ้มแก่ชาวอิสราเอลค่ะ 그런데 또 조금 더 가서 이 르비딤에 가서 물이 없다고 왜 물 안 주십니까? 목마릅니다. 목말라 죽겠습니다. 또 이 모세와 다투고 하나님을 원망했습니다. และเมื่อมาถึงในเมืองเลฟิดิมนะคะ ไม่มีน้ำดื่มใช่ไหมคะพวกเขาก็บ่นต่อว่าพระเจ้าอีกว่าทำไมไม่หาน้ำมาให้พวกเราดื่ม 이 목마르다고 했던 이날 아침에도 이 이스라엘 백성들은 하나님이 내려주신 만나를 먹었을까요? 안 먹었을까요? แต่ลองระลึกถึงดูดีๆค่ะ ในตอนเช้าอะค่ะ พวกเขาได้ทานมานาที่พระเจ้าประทานให้ไหมคะในตอนเช้า 먹었잖아요. กินค่ะ 그럼에도 하나님의 은혜를 또 잊어버린 겁니다. พวกเขาลืมพระคุณของพระเจ้าอีกแล้วค่ะ 또 조금 더 가서 시내산에 도착해서 이 모세가요, 이 십계명을 받으러 시내산에 올라갔을 때 이 이스라엘 백성들은 또 놀라운 반역을 합니다. 우상을 섬깁니다. ก็คือเมื่อมาถึงภูเขาซีนายนะคะ ในขณะที่ชาวอิสราเอลรอโมเสสรับพระบัญญัติ10ประการอยู่นะคะ พวกเขาก็ทำการทรยศต่อพระเจ้าโดยการสร้างรูปเคารพโคทองคำขึ้นมาค่ะ
백성이 모세가 산에서 내려오미 더딤을 보고 모여 아론에게 이르되 가로되 일어나라 우리를 인도할 신을 우리를 위하여 만들라. 이 모세 곧 우리를 애굽 땅에서 인도하여 낸 사람은 어찌 되었는지 알지 못함이니라. เมื่อประชาชนเห็นโมเสสล่าช้าอยู่ไม่ลงมาจากภูเขาจึงพากันมาหาอาโรนกล่าวว่าจงลุกขึ้นสร้างพระให้เราซึ่งจะนำหน้าเราเพราะว่าโมเสสคนนี้ที่ได้นำเราออกมาจากแผ่นดินอียิปต์เราไม่ทราบว่าเขาเป็นอะไรไปแล้ว 모세가 눈에 보이지 않는다고 또 금방 불평하고 또 자기들 방법대로요 이 삶을 살아가려고 하는 거예요. ก็คือพวกเขามองไม่เห็นโมเสสใช่ไหมคะก็เลยไม่มีอะไรพึ่งพาทางใจ พวกเขาก็เลยทำการทรยศต่อพระเจ้าโดยการสร้างรูปทองคำที่มันเห็นได้ขึ้นมาค่ะ 하나님께서 이곳 시내산에서 율법을 주시고 그리고 성막을 주시고 그리고 이스라엘 백성들에게 여러 가지들을 알려주셨습니다. ผ่านการที่พระเจ้าทรงมอบเต็นท์พับพาและธรรมบัญญัติให้แก่ชาวอิสราเอลค่ะทำให้พวกเขาได้รู้อะไรมากมายค่ะ 그런데 이 가데스 바네아에 딱 도착하자마자 또다시 원망하는 거예요. แต่ว่าหลังจากที่ถึงเมืองคาเดชบารัญญานะคะ พวกเขาก็บ่นต่อว่าอีกค่ะ 이스라엘 자손이 다 모세와 아론을 원망하며 คนอิสราเอลทั้งหมดบ่นว่าโมเสสและอาโรน 우리 죽이려고 여기 데리고 왔냐? 저기 저 가나안 땅에 들어가면 성이 얼마나 높은지 모른다. 안악 조선이 얼마나 강한지 모른다. 또다시 원망하고 불평하는 겁니다. พวกเขาบ่นแล้วก็ไม่พอใจต่อพระเจ้าว่านำเรามาตายหรืออย่างไร คนอาหนากทั้งสูงใหญ่ และเมืองคานาอันก็มีกำแพงป้องกันสูง 우리가 이 성경을 보면은요, 더 많이 여러 곳에서 원망하고 하나님께 또 원망하고 또 원망하는 모습들을 이 40년 광야 생활 가운데 계속해서 보게 됩니다. ในระยะเวลา 40 ปีที่ชาวอิสราเอลใช้ในถิ่นทุรกันดารนะคะ จะเห็นได้ถึงลักษณะว่าชาวอิสราเอลนะคะบ่นว่าพระเจ้านะคะต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะ 그래서요, 이 40년, 이 40이라는 숫자는요, 이 고난을 나타내기도 하죠. ส่วนเลข 40 นะคะจะเป็นความหมายว่าความยากลำบากค่ะ 이 노아 시대에 비가 내렸던 그 날이 40일 밤낮이었습니다. ในตอนสมัยโนอาห์นะคะฝนก็ตกลงมา 40 วัน 40 คืนค่ะ 그리고 예수님께서 이 마귀에게 시험 받을 때 40일 동안 시험 받으셨죠. แล้วก็ตอนของพระเยซูนะคะมานะคะได้ทดลองพระเยซูนะคะถึง 40 วันค่ะ 그런데 이 40이라는 숫자는요, 준비라는 의미도 있습니다. แต่ว่าเลข 40 นะคะมีความหมายว่าการเตรียมตัวหรือว่าเตรียมพร้อมด้วยค่ะ 이 40년을 통해서 참으로 하나님께 그리고 예수님을 만날 때 우리가 더 온전한 모습이 되어가는 그런 준비하는 시간이 되는 거예요. คือในช่วงเวลา 40 ปีนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าเราได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับพระเจ้าค่ะ 하나님을 신뢰했으면 열 하루길 11일이면 갈 수 있는 길을 하나님을 신뢰하지 못해서 40년이 걸렸습니다. ถ้าไว้วางใจพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าก็สามารถที่จะเดินทางไปถึงแผ่นดินแห่งพระสัญญาได้ภายใน 11 วัน แต่ว่าเพราะว่าไม่เชื่อฟังไม่เชื่อใจนะคะ ก็เลยทำให้ต้องใช้เวลาถึง 40 ปีค่ะ 그런데 이 40년이 그냥 고난의 시간이라고만 생각하면 안 되고 준비의 시간이라는 것도 우리가 기억해야 되는 거예요. แต่เราจะคิดว่าในระยะเวลา 40 ปีค่ะจะมีแต่ความยากลำบากไม่ได้ค่ะ เราต้องคิดว่าช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ช่วยให้เราเตรียมตัวเตรียมพร้อมด้วยค่ะ 이 시간을 통해서 어떻게 됐어요? แล้วผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะ เราจะกลายเป็นอย่างไรคะ 하나님을 원망하고 불신했던 그 모습들은 다 광야에서 소멸되었잖아요. ผ่านถิ่นทุรกันดารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะที่เราบ่นว่าพระเจ้าไม่พอใจพระเจ้ากล่าวโทษพระเจ้ามันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนใหม่ค่ะ 이 40년이라는 시간은 하나님께 불순종해서 걸어야 했던 고난의 시간이기도 했지만 하나님을 더 닮아갈 수 있는 하나님의 백성다와 답게 변해갈 수 있는 그런 시간으로 주신 거기도 하다는 거예요. คือถึงแม้ว่าช่วงเวลาในการใช้ชีวิตใน
ถิ่นทุรกันดาร 40 ปีจะเจอกับความยากลำบากก็จริงค่ะ แต่ว่าผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นเราจะมีลักษณะที่คล้ายๆ กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น และมีลักษณะที่สมกับเป็นประชากรของพระเจ้าค่ะ 그래서 이 40년이라는 시간은 어떻게 보면 필요 없는 시간이기도 했습니다. แต่ว่าในระยะเวลา 40 ปีเนี้ยค่ะ เราอาจจะมองว่าเป็นระยะเวลาที่ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ 하나님을 온전히 신뢰했다면 40년 필요 없는 시간이잖아요. 11일이면 벌해요. 11일이면 갈 수 있는 길이었습니다. ถ้าเราเชื่อแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าอย่างเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์นะคะเราก็สามารถจะใช้เวลาแค่ 11 วันได้ แต่ว่าถ้าไม่ไว้วางใจก็ใช้เวลา 40 ปีค่ะ 그런데 이 40년은요. 또한 꼭 필요한 시간이기도 했던 거예요. แต่ว่าจริงๆแล้วระยะเวลา 40 ปีนี้ก็เป็นระยะเวลาที่จำเป็นค่ะ 아직 이스라엘 백성들이 이 유월절을 통해서 우리의 모습도 마찬가지죠. 구원받고 나서 아직 예수님 닮지 않은 그 모습 그대로가 아니라 참으로 생활 구원을 통해서 점점점 예수님을 닮아가는 그 시간이 필요로 하다는 겁니다. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะหลังจากรอดจากเทศกาลปัสกาแล้วค่ะไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะเปลี่ยนลักษณะเป็นลักษณะที่ดีไปเลยนะคะเขาต้องจำเป็นจะต้องใช้เวลา 40 ปีนี้ค่ะเพื่อให้เขามีลักษณะที่เปลี่ยนไปเหมือนกับพระเยซูมากยิ่งขึ้นค่ะ 여러분 이스라엘 백성들은 왜 이 모세를 원망하고 하나님을 원망했을까요? แล้วทำไมชาวอิสราเอลอะคะถึงบ่นต่อว่าโมเสสและพระเจ้าค่ะ 이 첫 번째는요. 자꾸 뒤를 돌아봤기 때문이에요. ประการแรกนะคะคือเพราะหวนคิดถึงอียิปต์ค่ะ 옛날이 좋았어. เมื่อก่อนมันดีกว่านี้ 자, 우리 성경 같이 읽겠습니다. เราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 민수기 11장 5절 말씀입니다. กันดารวิถีบทที่ 11 ข้อที่ 5 ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ เราคิดถึงปลาที่เราเคยกินโดยไม่ต้องซื้อในอียิปต์อีกทั้งแตงกวาแตงโมกระเทียมจีนหอมใหญ่หัวกระเทียม 이 광야에 있으면서 계속해서 세상을 떠올렸어요. 아, 그때가 좋았지. 그때는 생선도 먹고 외도 먹고 수박도 먹고 이것도 먹고 저것도 먹고 너무 좋았어. ก็คือพวกเขานะคะบ่นต่อว่าเป็นเพราะว่าพวกเขาย้อนกลับไปหวนคิดถึงอดีตหรือที่อียิปต์เพราะว่าในตอนนั้นพวกเขาไปคิดถึงแต่เรื่องดีๆค่ะว่ามีอาหารการกินค่ะ 사실이에요, 거짓말이에요? อันนี้เขาพูดเรื่องจริงหรือโกหกค่ะ 사실이에요. พูดจริงค่ะ 그런데 여기에 빠진 게 있죠? แต่ว่ามีสิ่งที่มันแบบว่าขาดไปอยู่ค่ะ 자식을 갖다가 강물에다가 던져라. จงเอาลูกของชาวชาเลวที่คลอดออกมาไปทิ้งแม่น้ำเสีย 태어나면 바로 남자아이가 태어나면 바로 죽여라. ถ้ามีบุตรชายเกิดมาให้นำไปทิ้งลงแม่น้ำเสีย 하루 종일 어렵고 힘든 일을 했던 것들은 빠져 있죠. ก็คือขาดเรื่องราวที่ชาวอิสราเอลนะคะ ต้องทำงานทั้งวันอย่างเหน็ดเหนื่อยค่ะ 여러분, 이 세상에서 주는 즐거움도 있지만 이 세상에 있는 너무너무 큰 고통이 있는 것도 있는데 세상에서 있었던 재미있는 것만 생각하고 자꾸 그쪽으로 돌아가고 싶어 하는 거예요. คือจริงๆแล้วมองย้อนกลับไปในทางโลกค่ะ มันมีเรื่องราวยากลำบากใหญ่โตมากค่ะ แต่ว่าเรามักจะคิดแต่สิ่งที่มันสนุกสนานค่ะ 예, 그럴 때마다 그들이 가는 길을 멈추게 되고 하나님께서 그들을 징계하시고 연단하셔서 그들의 모습을 점점점 더 바꾸어 주셨던 겁니다. เพราะว่าพวกเขาบ่นต่อว่าใช่ไหมคะทำให้พวกเขานะคะหยุดอยู่ที่ถิ่นทุรกันดารและผ่านการที่เขาหยุดอยู่ที่ถิ่นทุรกันดารนั้น พระเจ้านะคะ ทรงช่วยเปลี่ยนลักษณะให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นค่ะ 우리도요, 이 끊임없이 뒤를 돌아볼 때 하나님께서 우리의 모습을 더 예수님 닮도록 하시기 위해서요, 지체하기도 하시고 그리고 우리를 징계하기도 하시고 그렇게 해서 하나님 나라의 합당한 백성의 모습으로 바꾸어 가시는 겁니다. ชีวิตของคริสเตียนเราก็เหมือนกันค่ะ เพื่อที่เราจะมีลักษณะที่ให้สมกับเป็นประชากรของพระเจ้านะคะ พระเจ้าก็ทรงมอบการทดลองที่มันเหน็ดเหนื่อย แล้วก็มอบการตีสอนให้เราเพื่อให้เรากลับใจค่ะ 여러분 지체하면 안 돼요. แต่ว่าเราจะ
ท้อใจเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ค่ะ 여러분 소돔과 고모라 성 생각나죠? ทุกคนยังจำเมืองโสโดมกับโกโมราได้ไหมคะ 이 롯이 소돔과 고모라를 탈출할 때 이 롯의 처가요 자꾸 지체하는 겁니다. 소돔성에 있는 내 보물, 소돔성에 있는 즐거움 그것을 자꾸 돌아보니까 어떻게 됐어요? 이 소금 기둥이 됐잖아요. ก็คือยังจำโลดกับภรรยาของโลดได้ไหมคะ คือเมืองโสโดมอะค่ะกำลังจะถูกทำลายอยู่แล้ว แต่ว่าภรรยาของโลดอะค่ะนึกถึงแต่ความสนุกสนานในเมืองโสโดมอะค่ะพอหันหลังกลับไปมองนะคะ ก็กลายเป็นเสาเกลือค่ะ 누가복음 9장 62절 말씀입니다. ลูกาบทที่9ข้อที่62ค่ะ 자, 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าไม่มีใครที่เอามือจับคันไถแล้วหันหลังกลับจะสมควรกับแผ่นดินของพระเจ้า 자꾸 뒤를 돌아보는 것, 자꾸 뒤를 돌아보고 세상을 돌아보는 것은요, 이 하나님 나라에 합당치 아니하다 말씀하셨어요. การที่หันหลังกลับไปมองสิ่งทางโลกนะคะ ไม่สมควรจะอยู่ในแผ่นดินของพระเจ้าค่ะ 두 번째는요, 이스라엘이 원망했던 두 번째 이유는 바로 두려움 때문이었습니다. และเหตุผลว่าทำไมอิสราเอลถึงมักจะบ่นนะคะ เป็นเพราะว่าความกลัวค่ะ 이 두려움은요, 우리가 하나님을 따라갈 때, 하나님의 말씀을 따라갈 때요, 우리의 길을 막는 대표적인 장애물, 걸림돌인 겁니다. ก็คือความกลัวนะคะจะเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางเส้นทางการเดินทางในพระเจ้าของเราค่ะ 그런데 여러분 우리 철로역정 이 기억나세요? 철로역정의 한 장면 기억나십니까? ทุกคนยังจำหนังสือการเดินทางของคริสเตียนได้ไหมคะ 이 크리스찬이 탁 이 철로역정 그 길을 천성으로 가는 길을 가는데 사자들이 나타나잖아요. คือมีคริสเตียนเดินไปข้างหน้าอย่างตั้งใจค่ะ จนเขาพบว่ามีสิงโต2 ตัวขวางทางอยู่ค่ะ 너무 두려운 거예요. 저 길로 가면 나는 잡혀먹을 거야. 저 사자가 나를 해칠 거야. 너무너무 두려운 겁니다. ก็คือถ้าเดินไปนะคะก็กลัวว่าสิงโตนะคะมันจะขย้ำหรือว่าจับกินค่ะ 그런데 자세히 보니까 어때요? แต่ถ้ามองดูแบบดีๆจริงๆอะค่ะเป็นไงคะ 그 사자는 묶여있는 사자였잖아요. สิงโตนั้นนะคะถูกล่ามไว้อยู่ค่ะ 이 두려움이라는 것은 그런 겁니다. ความกลัวนะคะมันจะมองไม่เห็นสิ่งนั้นค่ะ 주님 뜻을 쫓아 주님의 말씀을 쫓아 나아가는데 그렇게 하면 이 세상에서 살 수 없을 것 같이 느껴지는 거예요. คือถ้าตัดสินใจเดินตามทางชนะของพระเจ้าค่ะ เราก็รู้สึกเหมือนว่าจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไม่ได้ 모든 것을 다 잊어버리면 어떻게 하나님 뜻대로 살면 모든 것을 다 잊어버리면 어떻게 이런 두려움을 갖게 만드는 겁니다. ถ้าลืมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไปแล้วตัดสินใจไปเดินตามทางของพระเจ้าเท่านั้น แล้วจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างไร ก็จะมีความกลัวค่ะ 이스라엘 백성들이 홍해바다 앞에서 죽을까봐 두려웠잖아요. แล้วชาวอิสราเอลก็เหมือนกันค่ะ กลัวว่าถ้าข้ามทะเลแดงไปก็กลัวว่าจะตายค่ะ 배고파서 죽을까봐 두려워했잖아요. กลัวว่าจะหิวโหยตายค่ะ 목말라서 죽을까봐 두려워했잖아요. กลัวว่าไม่มีน้ำดื่มแล้วจะตายค่ะ 가나안 땅에 들어가면 그곳에 있는 안악자손에게 우리는 질 거야 죽을까봐 두려워했잖아요. แล้วก็มีความกลัวต่อพวกคนอานักที่มีร่างกายสูงใหญ่ เพราะว่าถ้าไปต่อสู้ก็กลัวว่าตัวเองจะตายค่ะ 왜 두렵습니까? ทำไมเขาถึงกลัวค่ะ 나와 함께하는 하나님을 못 보기 때문이죠. เพราะว่ามองไม่เห็นพระเจ้าที่ทรงอยู่เคียงข้างเขาค่ะ 여러분 이 자세히 가보면 묶여 있는 사자일 뿐인 겁니다. คือทุกคนคะถ้าเดินเข้าไปใกล้ๆหรือมองดูอย่างละเอียดจริงๆอะค่ะก็จะเห็นว่าเป็นแค่สิงโตที่ถูกล่ามเอาไว้ค่ะ 그래서요 이 하나님은 우리에게 두려워하지 말라라고 말씀하시는 거예요. และพระเยซูเองนะคะก็ทรงตรัสไว้ว่าอย่ากลัวเลย 자 마태복음 10장 26절입니다. มัทธิวบทที่10ข้อที่26ค่ะ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเขา เพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่ปิดบังไว้ ซึ่งจะไม่ถูกเปิดออก หรือความลับที่จะไม่ถูกเผยให้รู้ 하나님 말씀하십니다. 야꾸로알러이 두려워하지 마라 말씀하시는 거예요. พระเจ้าตรัสเอาไว้นะคะว่าอย่ากลัวเลย 이 하나님이 우리와 함께 하시잖아요.
พระเจ้านะคะทรงสถิตอยู่กับเราเสมอค่ะ 임마누엘의 하나님이 우리와 함께 하시잖아요. พระเจ้าอิมมานูเอลนะคะทรงสถิตอยู่กับเราค่ะ 그 임마누엘의 하나님이 이스라엘 백성과 40년 동안 항상 함께 계셨잖아요. และพระเจ้าอิมมานูเอลเนี่ยค่ะก็สถิตอยู่กับชาวอิสราเอลในตลอดระยะเวลาที่พวกเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีค่ะ 이스라엘 백성들은 원망하고 불평하고 하나님을 반역하려고 했지만 하나님은 그들을 떠나신 적이 없습니다. คือถึงแม้ว่าชาวอิสราเอลจะไม่เชื่อฟังบ่นต่อว่าพระองค์ทรยศต่อพระองค์แต่พระองค์ไม่เคยละทิ้งชาวอิสราเอลเลยค่ะ 우리 엄마들이 그렇죠? แม่เราก็เหมือนกันค่ะ 이 자식들이 이 공부 안 하고 엄마 말 안 들으면 엄마 마음 아프지만 버리지 않아요. คือลูกนะคะไม่ตั้งใจเรียนหนังสือไม่เชื่อฟังคำพูดของแม่ ถึงแม้ว่าแม่จะเจ็บปวดใจนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทอดทิ้งลูกค่ะ 이 세상에서 살아가는데 부족함 없도록 정말 이 세상에서 필요한 사람이 되도록 어머니는 계속해서 그 자녀를 돕고 또 돕잖아요. คือเพื่อที่จะให้ลูกไม่ขาดแคลนสิ่งใดในการใช้ชีวิตเลยหรือว่าอยากให้ลูกเป็นคนที่เป็นที่ต้องการในสังคมนะคะ ก็พยายามที่จะคอยดูแลลูกอยู่เสมอค่ะ 이 세상에는요 엄마의 사랑보다 더 큰 사랑이 없습니다. ในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีความรักไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความรักของแม่ค่ะ 하나 한 분의 사랑 빼고요. ยกเว้นความรักจากคนหนึ่งค่ะ 누구예요? คือใครคะ 누굽니까? คือใครคะ 프라짜. พระเจ้า 이 어머니의 사랑보다 더 큰 사랑. 그것이 바로 하나님의 사랑이잖아요. ความรักที่ยิ่งใหญ่กว่าความรักของแม่ก็คือความรักของพระเจ้าค่ะ 이스라엘 백성들이 하나님을 원망하고 하나님께 불평하고 하나님께 반역했던 그 시간에도요. 하나님은 이스라엘을 포기하지 않으셨습니다. พระเจ้านะคะชาวอิสราเอลนะคะที่ทั้งบ่นทั้งต่อว่าพระเจ้าทั้งทรยศต่อพระองค์ แต่พระเจ้านะคะไม่ทอดทิ้งพวกเขาเลยค่ะ 그 40년의 시간을 통해서 원망하고 불평했던 이스라엘의 모습은 이제 새로운 모습으로 바뀌도록 하나님께서는 그들을 훈련시키고 그들을 변화시키셨던 거예요. คือลักษณะที่ชาวอิสราเอลนะคะ ทั้งบ่นทั้งต่อว่าไม่เชื่อพระองค์มาเป็นระยะเวลาถึง40 ปีค่ะ พระเจ้านะคะกำลังฝึกฝนและคอยสอนให้พวกเขาเปลี่ยนเป็นลักษณะใหม่ค่ะ 여러분 우리가 두려워해야 될 분은 하나님이십니다. สิ่งที่เราสามารถหวาดกลัวได้เพียงอย่างเดียวคือพระเจ้าค่ะ 하나님 말씀하시는 거예요. 너의 몸을 죽이는 자, 너의 육신을 죽이는 자, 그들을 두려워하지 마라. พระเจ้าตรัสไว้ว่าอย่ากลัวผู้ที่ฆ่าได้แต่กายแต่ไม่สามารถฆ่าจิตวิญญาณ 우리가 참으로 두려워해야 될 분은 하나님이시잖아요. คนที่เราต้องกลัวจริงๆค่ะ มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นค่ะ 아무리 작은 생명, 이 참새 한 마리, 참새 그 한 마리도요, 하나님이 허락하지 않으면 땅에 떨어지지 않는 겁니다. แม้แต่เพียงนกกระจาบ2 ตัวนะคะ ถ้าพระเจ้าไม่โปรดนกเหล่านั้นจะไม่ตกลงถึงดินแม้แต่ตัวเดียว 우리는 그 하나님을 의지하고 나아가야 되는 거예요. คือเราจะต้องไว้วางใจพระเจ้าพึ่งพาพระองค์และก้าวเดินไปข้างหน้าค่ะ 자, 우리 같이 읽겠습니다. เราอ่านพระชนะนี้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว 여러분 참새 한 마리도요, 하나님이 허락지 않으면 떨어지지 않는 거예요. แม้แต่นกกระจาบตัวเดียวนะคะ ถ้าพระเจ้าไม่ประสงค์ให้ตกลงมาตายนะคะ ก็จะไม่ตกแม้แต่ตัวเดียวค่ะ 두려워하지 말라. 너희는 많은 참새보다 귀하니라. เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเลย พวกท่านก็ประเสริฐกว่านกกระจาบหลายตัว 여러분 이스라엘 백성들이 멈추고 원망했던 이유는 두려움 때문이었습니다. ที่ชาวอิสราเอลนะคะหยุดอยู่กับที่แล้วก็เอาแต่บ่นต่อว่านะคะ ก็เป็นเพราะว่าความกลัวค่ะ 우리가요 우리와 함께하는 하나님을 바라볼 때요 이 40년 그 불필요한 시간을 줄일 수 있는 거예요. ถ้าเรานะคะมองดูที่พระเจ้าไม่หวาดกลัวนะคะ ระยะเวลา40 ปีนั้นนะคะ ก็อาจจะลดลงมาในการฝึกฝนได้ค่ะ 그리고 이스라엘 백성들이 하나님께 원망했던 세 번째 이유는요 바로 이 탐심 때문입니다. 탐욕 때문이에요. และเหตุผลที่ชาวอิสราเอลบ่นนะคะ ประการที่3ก็คือเพราะมีความอยากอาหารค่ะ 하나님은 우리의 필요를 다 알고 계시잖아요. พระเจ้านะคะทรงทราบดีถึงความต้องการของเราทุกคนค่ะ 그런데
하나님을 믿지 못하고 계속해서 욕심을 더 부리는 거예요. แต่ว่าไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เชื่อใจพระเจ้านะคะ ก็เลยเพราะความอยากอาหารเนี่ยค่ะ ก็เลยบ่นต่อว่าพระเจ้าค่ะ 우리 굶어 죽습니다. เราจะอดตายอยู่แล้ว 우리 이것만 먹으면 건강이 안 좋습니다. ถ้ากินแต่อันนี้สุขภาพจะไม่ดี 우리 목말라 죽어요. เราคอแห้งจะตายอยู่แล้ว 민수기 11장입니다. กันดารวิถีบทที่ 11 ค่ะ 이스라엘 중에 섞여 사는 무리가 탐욕을 품음에 이스라엘 자손도 다시 울며 가로되 누가 우리에게 고기를 주어 먹게 할꼬. คนที่ปะปนมากับเขาทั้งหลายเป็นพวกที่มีความอยากกินเป็นอย่างมาก และคนอิสราเอลก็ร้องไห้ค่ำครวญอีกด้วยว่าใครจะให้เนื้อเรากิน 여러분, 이 하나님께서는요, 자기 백성의 필요를 잘 알고 있습니다. คือพระเจ้านะคะทรงทราบดีถึงความต้องการของประชากรของพระองค์ค่ะ 우리 신명기 8장에 보면은요, 그들의 신은 헤어지지 아니하였고 그들의 옷은 낡아지지 않았다라고 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะมีกล่าวไว้ว่าพระเจ้าของพวกเขาไม่ได้ทำให้เสื้อผ้าของเขาขาดวิ่นหรือเสื้อผ้าของเขาเก่าลงเลย 여러분, 우리도요, 이 출애굽 2세대들처럼 이스라엘이 40년 동안 광야에 살았던 모습을 보면서 교훈을 받아야 됩니다. คือการที่เราได้มาศึกษาหรือเห็นลักษณะของชาวอิสราเอลที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปีค่ะเราจะต้องได้รับบทเรียนค่ะ 그 광야의 길, 험한 광야의 길 가운데 함께 계셨던 하나님을 기억해야 돼요. คือเราต้องจำไว้ว่าผ่านเส้นทางที่ยากลำบากเหล่านั้นนะคะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขาเสมอค่ะ 필요한 것들, 모든 필요한 것들을 더하셨던 하나님을 기억해야 됩니다. เราต้องจำว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่จะทรงมอบสิ่งที่พวกเขาต้องการให้ทั้งหมดค่ะ 그래서 우리가 이 탐욕을 낼 필요가 없는 거예요. 하나님은 우리의 필요를 잘 알고 있기 때문입니다. จริงๆแล้วเราจะไม่จำเป็นต้องมีความโลภหรืออะไรเลย เพราะว่าพระเจ้าทรงทราบดีว่าเราต้องการอะไรค่ะ 하나님은 말씀하십니다. พระเจ้าตรัสเขาว่า 이 세상도 그 종욕도 지나가는 거라고 말씀하시는 거예요. และโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังผ่านพ้นไป 여러분, 이 세상에서 꼭 갖고 싶은 것들 있죠? คือบนโลกใบนี้ค่ะ ก็มีสิ่งของที่เราอยากจะได้ให้ได้เลยใช่ไหมคะ 다 지나가는 거예요. มันก็จะผ่านพ้นไปค่ะ 지나가는 겁니다. มันจะผ่านพ้นไปค่ะ 영원한 나의 것은 바로 하나님 나라, 하늘에 있는 것, 그것만이 영원한 나의 것이에요. แต่ว่าสิ่งที่มันจะอยู่ชั่วนิรันดร์นะคะ มีเพียงแค่อาณาจักรของพระเจ้าเท่านั้นค่ะ 그래서요, 이 세 번째 바로 탐욕, 그 탐욕이 이스라엘 백성들을 원망하게 만들었던 겁니다. สิ่งที่ทำให้อิสราเอลบ่นอยู่เสมอนะคะ ก็คือความอยากอาหารค่ะ 그리고 네 번째는요, 바로 게으름 때문입니다. และประการที่4นะคะ ความขี้เกียจค่ะ 이 게으름은요, 이 자신의 그 신앙의 길에 많은 장애물을 스스로 자꾸 만들어내게 되는 겁니다. ความขี้เกียจนะคะทำให้เราสร้างอุปสรรคมากมายในเส้นทางของความเชื่อเองค่ะ 이 게으른 사람은요, 원해도 얻지 못합니다. คนที่ขี้เกียจนะคะ ถึงแม้จะต้องการแต่จะไม่ได้อะไรเลยค่ะ 쫄라대학교 가고 싶어요. คืออยากเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาค่ะ 그럼 열심히 공부해야죠. ก็คือต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ 게으르면 원해도 얻지 못하는 겁니다. ถ้าขี้เกียจนะคะ ถึงแม้จะต้องการจะเข้าไปแต่ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ 이 잠언에도 게으른 자는 마음으로 원하여도 얻지 못한다라고 되어 있어요. ในสุภาษิตก็มีกล่าวไว้ค่ะว่า ความต้องการของคนเกียจคร้านก็มีอยู่แต่จะไม่ได้อะไรเลย 그리고요, 이 게으름은요, 이기심을 만들어냅니다. 이기적으로 사람을 만드는 거예요. และความขี้เกียจนะคะทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวค่ะ 게으르니까, 부지런하기 싫으니까, 저 사람이 해줬으면 좋겠다. 저 사람이 해줬으면 좋겠다. 이기적으로 만들어요. ความขี้เกียจนะคะไม่นึกถึงคนอื่นนะคะ ก็จะเห็นแก่ตัวว่าให้คนนั้นทำไปจะดีกว่าตัวเองไม่ต้องทำ 배만 위하는 게으름장이라 하니라고 되어 있습니다. มีกล่าวไว้ว่า ชาวขี้ชอบพูดปดโหดร้ายเหมือนสัตว์เกียจคร้านและตะกะ 자기만 생각하고 다른 사람은요, 도울 마음이 없는 겁니다.
คนขี้เกียจคนคนขี้เกียจนะคะ จะคิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้น และไม่มีความตั้งใจจะช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ 자기 배만 생각하는 거죠. แล้วก็คิดถึงแต่ปากท้องของตัวเองค่ะ 내가 먹고 싶은 거, 이 자기만 생각하는 거예요. 게으른 사람은 이기심을 만들어내는 거예요. คนขี้เกียจนะคะ จะทำให้เกิดความเห็นแก่ตัวจะนึกถึงแต่ปากท้องของตัวเองค่ะ 그리고요, 이 게으른 사람은 조급합니다. และคนขี้เกียจนะคะมักจะผลีผลามค่ะ 이 게으른 사람은 약속 시간에도 꼭 늦죠. ก็คือคนขี้เกียจนะคะ จะออกไปตามนัดแบบกระชั้นชิดไม่เผื่อเวลาค่ะ 그러니까 어떻게 해요? และจะเป็นไงคะ 운전을 난폭하게 하고 이 위험하게 하게 되는 거예요. ก็จะทำให้เราเร่งรีบขับรถก็ไวขึ้น แล้วก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายได้ค่ะ 이 게으른 사람은요, 이 조급하게 되는 겁니다. คนขี้เกียจนะคะจะทำให้เกิดความผีผามวู่วามค่ะ 그리고 게으른 사람은요, 자꾸 핑계를 대요. และคนขี้เกียจนะคะมักจะหาข้ออ้างอยู่เสมอค่ะ 그 게을러서 못했는데 이래서 못했어요, 저래서 못했어요 하고 계속해서 핑계를 만드는 거예요. คนขี้เกียจนะคะมักจะหาข้ออ้างอยู่เสมอ เป็นเพราะแบบนั้นฉันเลยทำไม่เสร็จ เพราะแบบนั้นฉันเลยทำไม่ได้ 같이 읽겠습니다. อ่านด้วยกันนะคะ คนเกียจคร้านพูดว่า มีราชสีห์อยู่ที่ถนน มีสิงโตอยู่ที่ลานเมือง 이 게으른 자는 길에 사자가 있다. 길에 사자가 있기 때문에 나는 길에 나갈 수가 없어요. 위험해요. 일하지 않는 거예요. คนเกียจคร้านพูดว่า เพราะมีราชสีห์มีสิงโตอยู่ที่ถนน ฉันไม่สามารถออกไปทำงานได้ 멈춰 있는 겁니다. ก็คือหยุดอยู่เฉยๆค่ะ 이 게으르니까 하나님의 말씀을 따라 가야 되는데 핑계를 대는 거죠. คือเพราะว่าความขี้เกียจนะคะจะต้องออกไปตามทางของศาสนาของพระเจ้า แต่ว่าเพราะความขี้เกียจนะคะก็เลยหยุดอยู่เฉยๆค่ะ 또 이 게으른 사람은요, 교만한 마음을 가져요. 교만하게 됩니다. และคนขี้เกียจนะคะก็จะมีความเย่อหยิ่งยโสค่ะ 이 게으르니까 자기가 일을 안 하잖아요. 다른 사람한테 일을 자꾸 이렇게 시킵니다. 그러니까 자기가 더 높이 있는 줄 아는 거예요. 자기가 더 높은 줄 알고 이 교만한 마음을 갖게 되는 ก็ 겁니다. คือความขี้เกียจนะคะที่ทำให้เกิดความเย่อหยิ่งนะคะก็คือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งคิดว่าตัวเองสูงส่งก็เลยไปสั่งให้คนอื่นทำงานค่ะ 잠언 26장 16절입니다. สุภาษิตบทที่26ข้อที่16ค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ คนเกียจคร้านเห็นว่าตัวเองมีปัญญากว่าคน7 คนที่ตอบได้อย่างหลักแหลม 일은 안 하고 있으니까요. 자꾸 생각만 많아지고 자꾸 욕심만 많아지죠. เพราะว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยิ่งคิดเยอะและความโลภก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ 그리고 다른 사람들의 단점, 다른 사람들의 약점을 잘 보게 됩니다. และเริ่มจะมองเห็นจุดอ่อนและข้อเสียของคนอื่นได้ดีค่ะ 그리고 본인이 더 이 지혜롭다 그런 마음들을 가지게 되는 거예요. แล้วก็เริ่มคิดว่าตัวเองนะคะฉลาดกว่าคนอื่นค่ะ 여러분, 그래서요, 이 게으르게 되면 이 하나님 말씀에 순종하기가 어려운 거예요. 움직이지 않고 그 게으름이 이 하나님을 따라가는 것을 방해하는 겁니다. ความขี้เกียจนะคะจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่มากสำหรับเราในการที่จะเดินตามทางพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 그래서요, 이 이스라엘이 하나님을 원망했던 이유 4가지를 살펴봤습니다. เราได้เห็น4ประการหลักๆนะคะที่ทำไมชาวอิสราเอลถึงบ่นพระเจ้าค่ะ 애굽을 계속해서 동경하는 마음을 가지고 있었죠. เพราะหวนคิดถึงแต่อียิปต์ค่ะ 그리고 하나님의 말씀을 따라가는 것에 대한 두려움을 가지고 있었고 และมีความกลัวที่จะเดินตามทางพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 탐욕을 가지고 있었고요. และเพราะมีความอยากอาหารหรือความโลภค่ะ 또 게으름 때문에 이 하나님께 순종하지 못하고 하나님을 원망했던 겁니다. และความขี้เกียจนะคะทำให้ไม่สามารถเชื่อฟังพระเจ้าได้หรือว่าบ่นต่อว่าพระองค์ค่ะ 이런 순간에도 하나님은 이스라엘을 포기하지 않고 이스라엘과 늘 함께했다는 것을 기억해야 됩니다. แต่ทุกคนจงระลึกไว้เสมอจดจำไว้เสมอว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีลักษณะแบบนี้ หรือว่าชาวอิสราเอลมีลักษณะแบบนี้พระเจ้าก็ไม่ละทิ้งเขาค่ะ 이 민수기에서 중요한 단어 하나를 뽑으라고 한다면 기억하라는 거예요. ในบทกันดารวิถีนะคะคำที่กันดารวิถีนะคะ
คำที่เลือกออกมาได้ 중요한 단어. คำศัพท์ที่สำคัญที่สุดก็คือจงระลึกไว้ค่ะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 기억하라. จงระลึกไว้ 기억하라. จงระลึกไว้ 여러분, 아기가 없다가 태어나면은 오, 태어났다. 너무 기쁘잖아요. 아기가 태어나면은 아기가 없다가 태어났으니까 너무 기쁘잖아요. คือถ้ามีเด็กเกิดมาก็จะเราก็จะดีใจใช่ไหมคะ 그런데 아기가 커가는 거는 잘 안 보여요. 분명히 커가고 있는데 매일매일 보니까 자라는 게 잘 모릅니다. ก็คือเพราะว่าเราเห็นเด็กอยู่ทุกๆวันใช่ไหมคะ เราเลยไม่รู้ว่าเด็กเติบโตขึ้นยังไง 그런데 돌아보면 아, 우리 아기가 너무너무 작았는데 아, 지금 이렇게 컸구나 하는 것을 알 수가 있어요. คือแต่ว่าวันใดวันหนึ่งเราย้อนกลับไปมองว่า ลูกยังตัวเล็กเท่านี้อยู่เลย แต่พอย้อนกลับมาก็คือวันนี้โตขนาดนี้แล้วสินะ 이 40년 광야 생활을 돌아보게 한 것은 그 순간 그 순간은 힘든 것 같고 하나님이 잘 느껴지지 않는 것 같은데 그 40년의 생활을 돌아보니까 은혜였다. 내가 하나님 안에 있었던 그 모든 삶 속이 은혜였다 하는 것을 알게 되는 거예요. ก็คือผ่านระยะเวลา 40 ปีนี้ค่ะ ถึงแม้มันจะมีความยากลำบากอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปมองดูดีค่ะ ทุกอย่างนะคะล้วนเป็นพระคุณของพระเจ้าค่ะ 그래서 신명기를 보면 기억하라라는 말씀들이 반복이 됩니다. ดังนั้นในเฉลยธรรมบัญญัตินะคะ จึงมีคำว่าจงระลึกไว้จงระลึกถึงอยู่ซ้ำๆค่ะ 같이 읽습니다. อ่านด้วยกันนะคะ จงระลึกถึงทางซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงนำท่านในถิ่นทุรกันดารถึง 40 ปี เพื่อจะทรงทำให้ท่านถ่อมใจ และทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ดูว่าท่านจะรักษาพระบัญญัติของพระองค์หรือไม่ 내 하나님 여호와께서 이 40년 동안의 너로 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라. 이는 너를 낮추시며 너를 시험하사 내 마음이 어떠한지 그 명령을 지키는지 아니 지키는지 알려 하심이라. 하나님 모르셨겠습니까? 우리에게 알게 하시는 거예요. 내가 어떤 사람인지. 그리고 우리가 우리의 모습을요 더 예수님 닮도록 하나님 닮도록 우리의 삶을 이렇게 인도해 가시는 겁니다. ที่พระเจ้าตรัสว่าทรงทดสอบเพื่อจะทราบว่าจิตใจของท่านเป็นอย่างไร ไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่รู้นะคะ แต่พระเจ้าทรงให้บันทึกเอาไว้เพื่อให้เรารู้จิตใจของตัวเองค่ะ 그래서요 이 참으로 우리에게 이 신명기를 기록해 주신 이유는 바로 하나님의 은혜를 기억하게 하기 위해서 우리도 우리가 살아온 그 신앙의 시간을 돌아보면 모든 것이 은혜였다라고 고백할 수밖에 없잖아요. เหตุผลที่บันทึกหนังสือเฉลยธรรมบัญญัตินะคะ ก็เพื่อให้ระลึกถึงพระคุณของพระเจ้าอยู่เสมอ เรามองย้อนดูชีวิตของเราค่ะ เราก็มักจะสารภาพว่าทุกอย่างล้วนเป็นพระคุณของพระเจ้าค่ะ 과거만 보라는 게 아니라 미래를 준비하도록 앞으로도 하나님이 우리와 함께 하실 거기 때문에 이제 조금 있으면 가나안에 들어가서 전쟁을 해야 되잖아요. 나와 함께 하실 그 주님을 의지하고 나가야 된다. 순종할 것에 대해서 우리에게 일깨워 주시도록 이 신명기를 기록하신 겁니다. แต่ว่าไม่ใช่แค่ให้ย้อนมองดูแค่อดีตเท่านั้นนะคะ แต่ให้มองดูถึงอนาคตด้วย ว่าเราควรจะเชื่อฟังพระเจ้าและเดินก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไรค่ะ 우리도 신명기를 통해서요 기억했으면 좋겠습니다. อยากให้เรานะคะจดจำเกี่ยวกับเนื้อหาของระลึกถึงเนื้อหาของเฉลยธรรมบัญญัติเอาไว้ค่ะ 구원받는 그날부터 오늘 이제까지 우리와 함께하여 주신 하나님을 기억했으면 좋겠습니다. อยากให้เราจำไว้ว่าพระเจ้านะคะจะทรงสถิตอยู่กับเราตั้งแต่เราได้รับความรอดไปจนถึงวันที่จะได้พบกับพระองค์อีกครั้งค่ะ 그리고 이제부터 앞으로도 주님 만날 그날까지 우리와 늘 함께하실 하나님을 기억했으면 좋겠습니다. อยากให้เราจำไว้ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าที่เราจะได้พบกับพระองค์อีกครั้งพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราเสมอค่ะ 그래서 불평과 원망이 아니라 기쁨과 순종함으로 하나님의 말씀을 따라 나아갔으면 좋겠습니다. ในการก้าวไปข้างหน้านะคะ ไม่ใช่การบ่นการกล่าวโทษพระองค์ แต่อยากให้เป็นการที่เราใช้ชีวิตต่อไปด้วยการเชื่อฟังด้วยความยินดีค่ะ
기도하시겠습니다. อธิษฐานค่ะ 우리를 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยเราให้รอด 참으로 우리의 삶 가운데 주님을 원망하고 주님께 불평했던 시간들이 있었음을 고백합니다. เราสารภาพว่าในช่วงชีวิตของเราเคยบ่นและกล่าวโทษพระองค์ 모든 순간 우리를 포기하지 않으시고 우리와 늘 함께 하시며 우리를 가르치시는 하나님께 감사드립니다. แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ทรงทอดทิ้งเราและทรงปกป้องและสั่งสอนเราอยู่เสมอ 하나님을 더욱더 신뢰하고 우리와 함께 하시는 하나님을 더욱더 의지하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความไว้วางใจพระองค์และพึ่งพาพระองค์อยู่เสมอด้วยเถิด 가장 좋은 것을 주시는 주님임을 기억하고 두려움 없이 하나님이 맡겨주신 삶을 향해 나아갈 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราระลึกถึงว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอ 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. อาเมน